เรื่องของกล้วย ปีนี้มีกล้วยเยอะพอสมควรแต่ว่าใน1 เครือ มีไม่ถึง10 หวีเพราะกล้วยต้นนี้กอนี้ปลูกตั้งแต่มาอยู่บ้านนี้ใหม่ๆก็เกือบ20 ปีแล้ว20 ปีแล้วแหละไม่ใช่เกือบ